คนสูงก็สายเรียกว่าไม่รู้ว่าดูไปแล้วจะเสียวจะหลุดหัวกุ้งกันหรือเปล่านะคะแต่ปัญหาคือคนเขาไปงานแล้วเขาก็ถ่ายภาพเนี้ยแชร์ลงโลกโซเชียลออนไลน์แล้วก็มีเพจของคนจังหวัดชลบุรีเนี่ยเขามาโพสต์ด้วยนะคะคนก็เข้ามาเขียนคอมเมนต์แสดงความเห็นกันเยอะเลยดราม่ากันบางคนบอกก็เป็นไรมากโอ้เอ้ยไม่ได้หรอกไม่ดีอะไรอย่างนี้ล่าสุดค่ะนายพานุวัฒน์คล้ายสุวรรณเจ้าของบ่อตกกุ้งเจ้านี้ออกมาเปิดเผยแล้วนะคะว่าที่เขาเอาสาวๆโคโยตี้มาเต้นเนี่ยมันเป็นวันเปิดบ่ออย่างเป็นทางการกะให้ลูกค้าได้ผ่อนคลายสร้างสีสันอะไรแบบนี้ไม่ใช่ว่าจะตั้งใจเกิดการอนาจารหรือเป็นภาพที่ลามกอะไรแบบนี้ได้เลยค่ะฟังเสียงเจ้าของบ่อตกกุ้งเจ้านี้ชี้แจงหน่อยค่ะก็เพื่อเป็นการผ่อนคลายให้กับลูกค้าเพราะว่ามันไม่กินบ้างหรืออะไรเงี้ยขายเกิดความเสี่ยงในกรณีที่บางครั้งลูกไปกินเราก็ให้ในกรณีมาเพื่อสร้างความผ่อนคลายส่วนมากก็ลูกค้าก็ดูไปเลยนะครับสบายๆเราก็ไม่ได้มีการอนาจารที่อะไรเข้าไปคือเราให้แบบสร้างสีสันเพื่อที่ให้บอกแต่หน้าตกกุ้งมากขึ้นบอกกุ้งจะไม่กินเหยื่อลูกค้าก็เครียดโคโยตี้เต้นเพลงมาปุ๊บลูกค้าก็ตื่นเต้นไปด้วยก็ไม่เครียดไปตามการตกกุ้งนะคะซึ่งหลังจากเปิดตัววันแรกไปปรากฏลูกค้าชอบมากบอกเฮ้ยพี่อย่ามีแค่วันเปิดตัวดิมีอีกดิอะไรเงี้ยเรียกร้องกันสุดฤทธิ์เลยนะซึ่งเขาก็บอกว่าก็ไม่แน่ใจเหมือนกันอาจจะมีหรือเปล่าเต้นอย่างเงี้ยทุกวันเสาร์เพราะว่าจะได้เป็นการสร้างสีสันให้กับกิจการการค้าของเขาด้วยแต่ว่าเชื่อว่าสาวๆนะดูอยู่แล้วถ้าแฟนเลยบอกว่าเดี๋ยวมาที่ร้านออกไปตกกุ้งหรือคุณแม่บ้านคุณบอกที่ร้านจ้าเดี๋ยวให้มาแม่จ้าไปตกกุ้งเชื่อว่าตอนนี้ที่ชลบุรีหลายท่านน่าจะไม่ได้มาแล้วล่ะว่าตกกุ้งน้องกุ้งไม่ให้แล้วล่ะแหมน้องกุ้งมาเนี่ยขึ้นแหกไม่มีอะไรไงก็ไม่มีอะไรแต่ก็มองในแง่แล้วกันถูกกฎหมายแล้วเราเรื่องของตกกุ้งเรื่องของโคโยตี้อะไรก็ว่ากันไปนะคะผ่านไปดูเรื่องนี้กันหน่อยเขายังคงตามหาผู้หญิงคนหนึ่งอายุ65 ปีค่ะเธอหลงป่า3 วันแล้วนะคุณผู้ชมแล้วเจ้าหน้าที่เขาตามหากันอย่างสุดความสามารถเจอร่องรอยเยอะแยะเหมือนกัน